ฟังนิทานกันแล้วนานมาแล้วมีเด็กชายตัวเล็กๆคนหนึ่งชื่อว่าจงเขาปลูกข้าวโพดไว้เหนี่ยวไร่เล็กๆข้างบ้านไร่ของเขามีรั้วป้องกันสัตว์เข้าไปทุกๆวันหลังเลิกเรียนจงจะเข้าไปในไร่เพื่อดูแลข้าวโพดที่เขานั้นปลูกเอาไว้วันหนึ่งจงได้ไปดูข้าวโพดในไร่อย่างเช่นทุกวันเขาตกใจมากเมื่อได้เห็นแม่วัวสองตัวอยู่ในไร่มันกำลังกินต้นข้าวโพดอย่างอร่อยอร่อยจงพยายามจะไล่แม่วัวทั้งสองออกไปจากไร่แต่วัวทั้งสองนั้นไม่ยอมไปเขาจึงได้แต่นั่งร้องไห้อยู่ที่ริมทางออกไปแล้วเจ้าวัวออกไปสิออกไปแพะตัวหนึ่งได้เดินผ่านเข้ามาแพะจึงได้ถามจงว่าน้องร้องไห้ทำไมอ่ะจงจึงได้ตอบกลับไปว่าแม่วัวทั้งสองตัวแอบเข้าไปกินข้าวในไร่ข้าวโพดอ่ะฉันพยายามจะไล่แม่วัวแต่ก็ไม่ไปฉันพยายามจะไล่อยู่หลายครั้งแล้วแต่พวกเขาไม่ไปแพะได้อาสาไปไล่แม่วัวแต่แพะนั้นไล่แม่วัวไม่สำเร็จแพะจึงได้มานั่งร้องไห้อยู่กับจงที่ริมทางฉันก็ไล่ไม่ไปเหมือนกันจริงเหรอกระต่ายตัวหนึ่งได้เดินผ่านเข้ามาได้เห็นจงกับแพะนั้นนั่งร้องไห้อยู่กระต่ายจึงได้ถามว่าพวกเธอเป็นอะไรทำไมถึงนั่งร้องไห้กันน่ะแพะจึงได้ตอบกลับไปว่าแม่วัวทั้งสองตัวแอบเข้าไปในไร่ข้าวโพดฉันพยายามจะไล่แต่แม่วัวก็ไม่ยอมไปเรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่เองกระต่ายได้อาสาไปไล่แม่วัวแต่กระต่ายดันไล่แม่วัวไม่สำเร็จกระต่ายจึงได้กลับมานั่งร้องไห้อยู่กับจงและแพะที่ริมทางยังอะไรไม่ไปเหมือนกันพึ่งตัวหนึ่งได้บินผ่านเข้ามาพึ่งได้ถามว่านี่พวกเธอเพื่อเธอร้องไห้ทำไมกันนะจ๊ะกระต่ายจึงได้เล่าว่าแม่วัวน่ะแอบเข้าไปในไร่ข้าวโพดพวกเราพยายามจะไล่กันแล้วแต่ก็ไม่ไปแม่วัวไม่ยอมออกไปจากไร่เลยงั้นฉันอาสาไปเองนะพึ่งจึงได้พูดขึ้นโจงแพะกระต่ายได้พูดพร้อมกันว่าพอตัวเล็กนิดเดียวจะไปไล่ได้ยังไงอ่ะใช่ใช่พี่พึ่งตัวเล็กแค่นิดเดียวพี่พึ่งจะไล่ได้ยังไงอ่ะก็ใช่นะสิเธอน่ะตัวเล็กแค่ปีเดียวฉันน่ะกับเพื่อนๆเนี่ยไล่กันมานานแล้วไม่เห็นจะไปเลยเดี๋ยวใครดูกันละกันนะเจ๊เพิ่งไม่ยอมตอบแต่ได้บินเข้าไปในไร่ข้าวโพดของจงครู่เดียวแม่วัวทั้งสองก็ได้วิ่งออกมาจากไร่ข้าวโพดและมีเพิ่งบินตามหลังออกมาจงแฮและกระต่ายต่างแปลกใจที่แม่วัวกลัวเพิ่งจงแฮและกระต่ายจึงได้ถามว่าพี่ไปทำอะไรเหรอจ๊ะทำไมถึงไล่แม่วัวออกไปจากไร่ได้สำเร็จอ่ะพึ่งจึงได้ตอบว่าก็ฉันต่อยนะสินี่นะนี่นะจงแพะและกระต่ายได้หัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าเขาดีใจที่แม่วัวออกไปจากไร่ได้สำเร็จจงได้ต้มข้าวโพดเลี้ยงแพะกระต่ายและพึ่งและได้กล่าวขอบคุณเพื่อนๆที่ช่วยไล่ให้แม่วัวทั้งสองนั้นออกไปจากไร่ของตน